ครับสวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube พบกับผมเลยนะครับสุดทางรักริมฝั่งโขงครับวันนี้นำท่านมาพบกับฮิตาชิน้องส้มนะครับ ZX 200 รุ่น 5G นะครับขุดลอกสากเก่าหลวงขี้เลนขึ้นมาครับมูกีเขาใหญ่มากครับตัวนี้กี1 คิวครับใบแท็ก80 เซนโรลเลอร์7 ตัวนะแต่งสวยนะครับใส่กระจกโดยวิพงศ์คนหล่อครับเหมือนเดิมครับทีมงานจุลภักดิ์รุ่งเรืองรับขุดสระชมที่ปรับที่นะครับหรือป่านะครับเคลียร์ลิงป่าหน้านี้ก็งานจะเยอะหน่อยครับเพราะมันแรงคือลอกสระเก่ามั่งสระเก่าตื้นมั่งแต่งานนี้น่าจะขุดแต่เมื่อวานนะครับเรียนเยอะมากอิตาชิ ZX 200 ตัวนี้ครับเครื่องยนต์ Iesu 6 สูบครับระบบ Direct Injection รหัส CC6B GT1 ครับ Turbo Charger กำลังแรงม้าอยู่ที่168 แรงม้านะครับที่รอบเครื่องที่ 2,100 รอบต่อนาทีครับใบแท็ก80 เซนนะครับโรลเลอร์7 ตัวครับความจุบุกิ 0.91 นะครับถือว่าไวตามสไตล์ของอิตาชินะครับขุดดานดีครับขุดเข้าดีครับดานกำลังแรงม้าเยอะนะครับตัวนี้ไปเรื่อยๆตามสไตล์ครับมิตาชิไม่เร็วและไม่ไวไม่ช้าประหยัดน้ำมันครับตัวนี้ก็เป็นเครื่องระบบ Direct Injection ครับเครื่อง Iesu นะครับถ้าอยู่ใน10 ล้อก็ประมาณเครื่องล็อกกี้นะครับ210 104ลอกกิเลนขึ้น
การความลึกครับพี่พงษ์แล้วน่าจะมาขุดตั้งแต่เมื่อวานนะครับลอกขี้เลนขึ้นคันที่มาขุดก่อนนี้ไม่มานะครับติดงานครับเป็นแคท 320D2 ฮิตาชิ ZX 205G จึงต้องมาเก็บงานให้งานล้วงสระขยายสระนะหน้านี้ก็จะงานเยอะหน่อยนะส่วนหน้าธรรมดาก็ไปเรื่อยหน้านี้จะเน้นงานขุดลอกสระเก่าจากที่ตัดอ้อยเสร็จช่วงนี้จะแทบทั้งนั้นเลยครับแรงครับทั่วประเทศครับแรงคนบังคับเหล็กครับแล้วคนก็สร้างเหล็กขึ้นมาเพื่อจะมาบังคับให้คนบังคับอีกทีเหมือนขับหุ่นยนต์เลยครับขับไมโครนี่อยู่ที่มือสองข้างครับไม่แน่ใจว่าที่นี่สลับคอนโทรลได้ไหมแต่เขาจะทำไม่เหมือนพวกแคทพวกโกเบพวกวอลโว่คอนโทรลครับสไตล์ที่นี่คือสวิงซ้ายสวิงขวาจะดึงเข้าหาตัวนะครับจะอยู่ซ้ายมือนะครับอยู่แขนซ้ายนะครับยืดบูมคนบูมนี่จะสลับกับแคทเลยครับไม่แน่ใจว่ามันสลับได้ไหมของมิตาชิส่วนข้างขวาก็ปกติครับยกบูมวางบูมไหนบุกีคว่ำบุกีแต่สวิงนี่น่าจะสลับกันกับแคทนะสวิงซ้ายขวากับยืดหดนะเรื่อยๆครับไม่ไวครับตามสไตล์ครับทำได้เรื่อยๆครับแคทขุดเข้าแค่ไหนฮิตาชิก็ขุดได้แค่นี้เครื่องยนต์6 สูบนะครับแต่แคทตัวใหม่นี่จะเป็นคอนโทรลไฟฟ้าใช้โซลินอยด์ควบคุมนะครับ
ฮิตาชิก็เคยใช้เครื่องยนต์4สูบของยีสูเหมือนกันครับเครื่องยนต์4สูบความเร็วที่อยู่ในร่างของซูมิโตโม4สูบนะแต่มาใช้กับฮิตาชิZX 200รุ่น3ไม่เวิร์คครับมันร้อนครับพอมาเป็นรุ่น 5G นี่ก็เลยกลับมาเปลี่ยนเป็นใช้เครื่องยนต์ของอีซูเหมือนเดิมจะเป็นเครื่องยนต์6สูบครับปั๊มคาวาซากิ K5V 0.9 นี่ก็ใหญ่เหมือนกันนะครับบุกี้กิเลนเยอะอย่างนี้ไม่มีปลาไหลนะสาลูกมันมีน้ำนะครับลูกนี้น้ำแห้งไล่เลนออกไปครับไล่เลนเพื่อจะเปิดอีกแถบนึง